รักรถหลังน้ำลดชนะน้ำกับพี่มิตรสวัสดีครับผมพี่มิตรวันนี้จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้ถึงวิธีการดูแลรถหลังน้ำลดกับตอนที่1 Stop No Start ถนนหนทางเริ่มกลับมาอยู่ในสภาพที่พร้อมให้คุณพารถออกไปขับได้อีกครั้งแต่ถ้าหากคุณและรถเพิ่งขึ้นจากน้ำแล้วก็สต็อปอย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับเพราะแค่คุณบิดกุญแจไปที่อ่อนหรือกดรีโมทปลดล็อกไฟฟ้าจะเริ่มจ่ายเข้าสู่ระบบอาจก่อให้เกิดความเสียหายได้และต้องปลดขั้วแบตเตอรี่ด้วยเพื่อป้องกันปัญหาจากกระแสไฟฟ้าอย่างรอบด้านเมื่อหมดปัญหาเรื่องไฟฟ้าก็ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ